ยิ่งใหญ่เจเลอร์แอนด์โฟอีฟผุดซิงเกิลใหม่ใหม่ดิวตี้ฉลองครบรอบ33ปีถึงพาวเวอร์เริ่มต้นขึ้นแล้วกับปาร์ตี้สุดอลังฉลองเบิร์ธเดย์ครบรอบ33ปีคิงพาวเวอร์พร้อมเซอร์ไพรส์เปิดทริปกันด้วยซิงเกิลใหม่ดิวตี้จากเจเลอร์และโฟอีฟที่โคจรมาขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรกในงานคิงพาวเวอร์33 First Anniversary Delightand surprise 2022 ภายใต้คอนเซ็ปต์ have an annual surprise trip ค่ะ trip party anniversary shop happy มีแต่แจกสนุกมากครับผมสนุกมากแต่เก่งเก่งน้องกันหนึ่งครับไม่ต้องมาเก่งกันแล้วทำงานด้วยกันตั้งหลายงานแล้วเนาะก็เจอกันครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แบบร่วมงานกันจริงจังเนี่ยก็เราเพิ่งปล่อยเพลงที่คอลแลบกันชื่อเพลงว่า My Duty ครับผมก็เป็นเพลงที่เหมือนกับอยากชวนให้ทุกคนออกมาสนุกกันแล้วก็เริ่มเดินทางไปกับพวกเราแล้วก็ King Power ครับผมก็สนุกค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่านั่นแหละพี่เขาก็ดังด้วยแล้วก็หล่อด้วยเราก็เลยเก่งๆนิดนึงแต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากแย่งป๊อปคอร์นกันกินใช่แย่งป๊อปคอร์นกันก็จะมีเนี่ยเวลาบอกว่าเราเต้นยืนท่าเต้นก็จะถามกันก็คือยืนทั้งคู่ทั้งสองฝ่ายก็น้องๆน่ารักครับผมจริงๆแล้วแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้เจอกันครั้งแรกเราก็เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตามงานเราก็จะมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มาร่วมงานด้วยกันเราก็เห็นหลายๆมุมของน้องที่แบบเวลาน้องๆเล่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็น่ารักดีเอาละก็เพลงนี้ My Duty ก็เป็นเพลงโปรเจกต์ของพวกเราโฟอีฟแล้วก็พี่เจเจค่ะที่เพลงแรกได้ร้องด้วยกันด้วยใช่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ King Power เนี่ยแหละค่ะที่อย่างที่พี่เจเจพูดเลยว่าอยากชวนทุกคนมาแบบว่ามีความสุขด้วยกันอะไรอย่างงี้คือเราก็หวังดีกับเขาแหละว่าเธอคือ My Duty ของเรานะอะไรอย่างงี้เธอมีความสุขประมาณนั้นเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเพลงเราติดหูอยู่แล้วก็ถ้าเต้นก็เต้นง่ายอยู่ใช่ถ้าเต้นยากไหมคะไม่ยากไม่ยากมีใน TikTok ด้วยนะคะสามารถไปเต้นด้วยกันได้ถ้าแท็กคือ My Duty ให้เธอ Happy ของใช่จริงๆก็ถือว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเราก็เหมือนกับทำให้ทาง King Power เพื่อเฉลิมฉลอง33ปีครับผมค่ะก็เป็นแฟนโฟอีฟนะคะในการแบบอวยพร King Power นะคะ Happy Birthday 33ปีนะคะก็ขอให้ King Power เนี่ยอยู่กับพวกเราแล้วก็อยู่กับทุกๆคนนะคะอีกนานๆนะคะเป็นนัก My Duty ของเราเป็นนานๆนะคะฝากเพลง My Duty ด้วยนะครับสามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผมแล้วก็สามารถดู MV ได้แล้วทาง YouTube Channel เจเลอร์ครับผม